สดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่การอบรมครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและ Eastside Union High School District ซานโฮเซสหรัฐอเมริกาสำหรับวันนี้เป็นตอนที่5ในทั้งหมด10ตอนนะคะซึ่งจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับวิชาเคมีวิทยากรวันนี้นะคะคือมิสเตอร์โจแวนเซมบิกแล้วก็วิทยากรร่วมของเรานะคะทางประเทศไทยก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สุภวรรณ ตันตยานนท์และดร.ดวงกมล นันทศรีจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญรับชมได้ค่ะ Good morning Robert and Joe Welcome to the fifth session of our collaboration Could you please go on with the presentation? Thank you. Okay, good morning and welcome. I'm again very excited to be able to share this with you, and I hope it is useful for your teachers and for your students. Today we will be doing cabbage chemistry, and what I have prepared here is some purple cabbage juice. And this is a introductory chemistry lesson that we do with our students when we are looking at chemical changes, but also the ideas of pH and acids and bases. Excuse me, can I ค่ะก็วันนี้นะคะอาจารย์โจเขาก็กล่าวว่าเราจะศึกษาเกี่ยวกับกรดเบสนะคะแล้วก็พูดถึงการเปลี่ยน pH ของสารต่างๆโดยใช้ตัวอินดิเคเตอร์เนี่ยเป็นกะหล่ำปลีสีม่วงอะนะคะเดี๋ยวเขาจะกล่าวถึงต่อไปค่ะ so, continue And so what I have here in this bottle is some purple cabbage juice, and I took some purple cabbage and just boiled it with water and derived the juice from that. So when I pour it into this cup here, you will see it is a beautiful purple color. Mm. ค่ะตอนแรกนะคะวิธีเตรียมก็นำกะหล่ำปลีสีม่วงเนี่ยนะคะมาต้มกับน้ำนะคะแล้วก็กรองเอาเฉพาะส่วนน้ำมาหลังจากนั้นก็เตรียมใส่ขวดแล้วเขาก็เตรียมใส่แก้วเล็กๆเพื่อที่จะนำมาทดสอบต่อไปค่ะ I'm not sure how clear these colors come through. It looks like it is a little difficult for you to see the purple color. Translate, please. That's okay. We also boil over here, so we can see that it's a kind of blue purple. Okay. Color. Depending on the level of your students, you can also talk about what is the chemical that makes this purple. It is one of the anthocyanins that is found in many fruits and vegetables and flowers that gives that purple color, but also can be red, yellow, green, and blue. ค่ะอันนี้เขาก็กล่าวว่าสีที่เป็นสีม่วงออกสีน้ำเงินเนี่ยนะคะมาจากสารที่อยู่ในผลไม้ผักหรือว่าดอกไม้ก็ได้หลายๆชนิดเนี่ยนะคะพอทำการต้มก็เหมือนกับคล้ายๆกับเป็นการสกัดสารหรือพิกเมนต์ที่อยู่ในองค์ประกอบของพืชตรงนั้นเนี่ยค่ะออกมาเพื่อจะนำไปใช้ต่อไปค่ะเสริมนิดนึงนะคะก็สารนั้นคือสารแอนโทไซยานินซึ่งสีของสารที่ออกมาได้เนี่ยก็จะแล้วแต่ว่ามาจากพืชหรือผักชนิดไหนนะคะก็จะมีสีได้แตกต่างกันอาจจะเป็นม่วงแดงม่วงน้ำเงินม่วงออกเป็นมีเหลืองๆปนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ It is also possible to try using the juice of different vegetables and plants. There are also many kinds of berries that also contain anthocyanins that are also pH sensitive, that are indicator chemicals. ค่ะนี่เขาก็บอกว่าบางทีก็อาจจะเป็นพวกสารที่สกัดจากพวกลูกเบอร์รี่ก็ได้นะคะซึ่ง pH ของมันก็จะอยู่ในช่วงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ค่ะ
So with this indicator chemical, we can then allow our students to observe the different reactions with many different household chemicals, many different common substances. And so to set up, I will pour a little bit into the bottom of each of these cups. Normally, our students will use these little well plates with small little wells. Zoom in. But I thought that would be very difficult to show on camera, so I have these small cups instead. ค่ะที่เขาแสดงก็คือจะเป็นในลำดับที่จะเตรียมสำหรับทำการทดลองแล้วนะคะก็คือนำสารอินดิเคเตอร์หรือว่าสารจากผักผลไม้ตรงนั้นที่ต้มได้แล้วเนี่ยนะคะก็นำมาใส่ในภาชนะซึ่งภาชนะที่เขาใช้ในการทดลองจริงเนี่ยอาจจะเป็นจานหลุมเล็กๆที่มีลักษณะเป็นสีใสนิดนึงเพื่อที่จะได้ให้สังเกตเห็นสีได้ชัดเจนนะคะก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ยสังเกตสีไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำปฏิกิริยาว่าสีที่ได้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็บันทึกไว้ก่อนนะคะส่วนจานหลุมเล็กๆที่เขานำมาโชว์ก็เขาบอกว่าบางทีอาจจะใช้ในการทดลองของเราก็ใช้เป็นระดับเล็กๆในขนาดเล็กเป็นโฮเล็กๆก็ได้หรือในการทดลองในวันนี้เนี่ยเขาใส่แก้วเพื่อที่จะให้เห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ So with my students, what I have them do is put cabbage juice into each of 9 of the wells, 9 of the little spaces. And so I will do that here with my 9 cups. ค่ะเริ่มทำเขาก็ใส่น้ำกะหล่ำปลีม่วงเลยนะคะลงในหลุมทั้ง9หลุมนะคะเพื่อที่จะใช้กับทดสอบสาร9ชนิดแต่ในที่นี้ที่เขาจะแสดงให้เราดูเนี่ยเขาก็ใส่ในแก้วขวด9ใบในระดับปริมาณที่เท่าๆกันดังที่เขาแสดงให้เห็นนะคะ And what I like to do with my students is I like to really joke about what this chemical is. And I tell them sometimes that it is some strange chemical from another planet, or I will tell them it is some very strange kind of juice, or sometimes I will just tell them it is cabbage juice from purple cabbage. And I will show them because it is safe to drink and very delicious. Robert, would you like some? No, thank you. Okay. ค่ะตรงนี้นะคะโจก็แสดงให้ดูนะคะว่าจริงๆนี่คือต้มเป็นน้ำต้มผักอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็ดื่มได้แต่ก็ขอเตือนนะคะเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าดื่มไปหมดทุกอย่างนะคะให้แน่ใจก่อนว่าเราอันนี้เป็นน้ำต้มผักเท่านั้นนะคะไม่มีอย่างอื่นปนนะคะค่ะตอนนี้ที่เขาแสดงให้ดูเนี่ยเนื่องจากว่ากลัวว่าจะมองเห็นไม่ชัดนะคะก็เลยใส่ถ้วยแทนนะคะจริงๆแล้วแค่ถาดหลุมตรงนั้นเนี่ยก่อนยิงใส่ถาดหลุมเนี่ยมันจะได้มองเห็นเพื่อในการเปรียบเทียบไม่ได้ชัดเจนกว่านะคะ I also would offer it to you, but I know that it is difficult across the internet. So then what we will do is take the different chemicals, and I will have these spread around my classroom in different locations, and the students then need to walk around with their well plate and put a few drops of each chemical into the well that has cabbage juice. And so they will have 9 of them with cabbage juice and a different chemical in each one. ค่ะอันนี้ก็จะทำการทดลองจริงแล้วนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าจริงๆเนี่ยเด็กเราเนี่ยอาจจะทำในจานหลุมเล็กๆอย่างนั้นแต่ในที่นี้เขาก็ทำขนาดใหญ่ขึ้นโดยที่ใส่สารน้ำกะหล่ำปลีม่วงเนี่ยนะคะใส่ลงไปแทนเป็นตัวอินดิเคเตอร์จากนั้นก็จะใส่สารที่เราทดสอบทั้ง9ชนิดเนี่ยลงไปในหลุมโดยหลุมละหยดนะคะเพื่อพี่เป็นการลดปริมาณด้วยถ้าเราใช้ในจานหลุมก็ปริมาณสารที่ใช้ก็จะน้อยลงนะคะ Okay.
So I will start out with the lemon juice. And because, again, this is an introductory lesson, our students generally do not know about pH or may have studied it before but do not really remember. And so I will take the cabbage juice and add a few drops of the lemon juice. ค่ะตอนนี้เขาก็ใส่สารตัวแรกเข้าไปที่จะทดสอบความเป็นกรดเป็นเบสสารตัวแรกก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะเนี่ยค่ะเขาก็ทำการหยดแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะคะเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงสีของน้ำกะหล่ำปลีม่วงของเราที่จะทำหน้าที่เป็นตัวอินดิเคเตอร์บอกช่วง pH ได้นะคะ And so you can see it has changed colors. It is now a bright pink. ค่ะซึ่งตอนนี้สีเดิมเนี่ยที่ออกเป็นสีน้ำเงินม่วงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนออกเป็นในโทนสีแดงๆแล้วนะคะ So now the students will be doing these chemicals in different orders depending on which one they go to first. And it really does not matter. But I will have them make a data table like the one that is on the paper, and they need to write down what are their observations, and then later on what they think it is, whether it is an acid or a base or neutral. ขั้นถัดมาก็จะเป็นลำดับของการบันทึกผลการทดลองนะคะซึ่งในห้องส่งนี้เขาก็จะมีเอกสารให้ว่าเคมีคอลตัวแรกสารตัวแรกนะคะเบอร์1ก็เขียนไปว่าเป็นน้ำมะนาวที่ใช้ในการทดสอบส่วนช่องที่2ก็จะเป็นผลที่สังเกตเห็นนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะระบุถึงสีที่เปลี่ยนไปโดยระบุสารตั้งต้นเป็นสารตั้งต้นเริ่มแรกเนี่ยอินดิเคเตอร์เดิมเนี่ยเป็นสีอะไรแล้วเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะรวมทั้งเฉดสีความเข้มความอ่อนด้วยรวมทั้งนอกจากนั้นอาจจะเป็นในลักษณะที่สารที่เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยสารบางชนิดอาจจะมีฟองหรือไม่มีฟองนะคะลองสังเกตดูก็บันทึกไปในช่องที่2ส่วนช่องที่3ก็จะเป็นพิจารณาอีกขั้นหนึ่งโดยพิจารณาว่าสีที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นสีในลักษณะที่บอกได้ว่าเป็นกรดเป็นเบสหรือสารในลักษณะนั้นยังอยู่ในสภาวะที่เป็นกลางอยู่นะคะ The next one I will do is salt water. And you can see that there is no change. ค่ะสารตัวที่2ก็จะเป็นน้ำเกลือนะคะเขาก็หยดไปพบว่าสีจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เสริมตรงนี้นิดนึงนะคะตอนแรกก่อนที่จะเริ่มดำเนินการเนี่ยเชิญโจก็ได้บอกว่าการทดลองอันนี้จะเป็นการทดลองที่จะฝึกให้นักเรียนเนี่ยสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงดูการเกิดปฏิกิริยาที่เวลาเราพูดถึงปฏิกิริยาเนี่ยก็คือจะดูว่าสีเปลี่ยนไหมตกตะกอนหรือเปล่านะคะหรือว่าเกิดการแยกชั้นหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยนะคะนั่นคือเรื่องของปฏิกิริยาเคมีทีนี้สำหรับวันนี้ที่ทำเรื่องของcabbage เนี่ยหรือว่าเรื่องของสีของกะหล่ำเนี่ยนะคะก็คือจะดูการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากความเป็นกรดเป็นเบสของสารเคมีโดยใช้น้ำต้มcabbageเนี่ยน้ำต้มกะหล่ำเนี่ยนะคะเป็นอินดิเคเตอร์นะคะที่ตอนนี้เราเริ่มเห็นดูแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงอันแรกเนี่ยตอนที่หยดน้ำมะนาวลงไปนะคะจะสีเปลี่ยนแปลงแต่พอเราใช้น้ำเกลือแล้วไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ Okay. The next one I will do is alcohol.ค่ะสารตัวที่3ที่เขาหยดลงไปก็คือแอลกอฮอล์นะคะ Again, there is no color change. ค่ะสีก็พบว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะเหมือนเดิมนะคะเป็นออกสีม่วงน้ำเงิน One of the ideas that is difficult to show tonight, because it is in these large glasses, is the idea of how many drops I am adding. When my students are doing this, generally I will tell them to add 3 drops of each chemical,
And so there is a consistency, there is a constant in the number of drops. So they will have 5 drops of the cabbage juice in the well and 3 drops of the different solution chemicals that they are adding. But tonight to show you it is a little difficult because I do not have a specific amount. It is just enough so that you can see it. ค่ะอันนี้เขาก็บอกความแต Translate ก please. ค่ะอันนี้เขาก็บอกความแตกต่างถึงการที่จะทำเป็นจานหลุมเล็กๆกับแก้วเนี่ยนะคะพบว่าถ้าเป็นจานหลุมเล็กๆเนี่ยปริมาณสารที่หยดลงไปเนี่ยค่อนข้างจะคงที่ควบคุมได้ง่ายกว่าเช่นเขาบอกว่าถ้าเป็นจานหลุมเนี่ยเราอาจจะบอกให้นักเรียนของเราเนี่ยหยดสารน้ำต้มกะหล่ำเนี่ยนะคะไป5หยดเท่าๆกันโดยควบคุมได้ง่ายกว่าแล้วถัดจากนั้นก็หยดสารที่ทำการทดลองเนี่ยอย่างละ3หยดซึ่งจะควบคุมได้ง่ายกว่าปริมาณแก้วที่เขายกมาให้เราดูเพื่อความชัดเจนตรงนี้ค่ะ This one is ammonia. You can also use sodium hydroxide. ค่ะสารตัวที่4ก็คือแอมโมเนียนะคะหรือว่าอาจจะเตรียมจากสารละลายแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ค่ะจะเห็นว่าสีก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะจากสีม่วงน้ำเงินก็ออกเป็นสีเขียวๆนะคะ Maybe that is easier to see the color a little bit, not so much. It is a green color. Right here. Yes, green. ค่ะอันนี้เขาก็เกรงว่าเราจะเห็นสีไม่ชัดเจนก็เลยใช้กระดาษสีขาวเนี่ยมาบังไว้ข้างหลังนะคะว่าสีได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะก็เป็นการปรับแบ็กกราวด์ให้มันดูชัดเจนขึ้นค่ะ So far, the students would have, if they did it in this order, 4 different chemicals and 3 different colors. They have pink, 2 purples, and a green. And so after they have done a few of the chemicals, I like to stop the class and try and ask them, are they seeing any patterns? Are they seeing any kind of, do they have any observations across the different chemicals so far? And with just 4, it is difficult to see, but they will say that there are at least 2 purples and then 2 other colors, pink and green. ค่ะพอถึงลำดับขั้นนี้ก็ยังไม่ต้องให้เขาทดสอบต่อไปโดยเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีสีที่แตกต่างกันพอสมควรแล้วก็หยุดทำการทดลองสักพักหนึ่งแล้วลองมาพูดคุยกันนิดนึงก่อนว่าตอนนี้การทดลองไปถึงไหนแล้วนะคะก็พบว่าตอนนี้เราได้สีที่แตกต่างกัน3สีแล้วก็พอที่จะแยกความแตกต่างได้แล้วนะคะซึ่งได้เป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นสารสีแดงในแก้วใบที่1นะคะที่เป็นน้ำมะนาวส่วนสีม่วงก็จะเป็นใบที่2และใบที่3ก็คือน้ำเกลือกับแอลกอฮอล์นะคะส่วนแก้วใบที่4ที่ออกเป็นสีเขียวใบสุดท้ายนั่นก็คือเป็นตัวแทนของแอมโมเนียนะคะก็ลองให้เขาพิจารณาดูความแตกต่างแล้วก็ดูเทียบกับชนิดสารนะคะ The next one is vinegar. I'm going to add a little bit. And again, it turns sort of a dark pink color. ค่ะส่วนสารตัวที่5นะคะก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะพอหยดลงไปก็จะพบว่าสีเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูแก่ๆเข้มๆนะคะ And so then again, an observation they can make is that maybe these are both pink, these are both purple. And they can start to organize the colors. ค่ะตรงนี้พอได้สารมาจำนวนหนึ่งแล้วก็เริ่มจัดมาให้เข้ากลุ่มนะคะก็เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นแก้วนะคะมันก็เลยยกง่ายๆจับไปเรียงในกลุ่มเดียวกันเพื่อดูความลำดับของสีว่าอันไหนมันเป็นสีในกลุ่มเดียวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูความเข้มความอ่อนทีหลังนะคะกรณีแก้วใบที่5เนี่ยเป็นน้ำส้มสายชูนะคะก็ออกเป็นสี
ชมพูเข้มๆหรือออกเป็นสีในโทนแดงก็เลยไปไว้ในกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่1นะคะซึ่งเป็นกลุ่มของน้ำมะนาวนะคะส่วนแก้วใบที่2แล้วก็ใบที่3ที่เป็นน้ำเกลือกับแอลกอฮอล์เขาก็ไปจัดเรียงอยู่ในแถวเดียวกันเป็นแถวที่2ส่วนใบที่4สีเขียวก็ยังมีใบเดียวอยู่นะคะถัดมาก็จะเป็นตัวสารใหม่ที่กำลังจะหยดลงไปค่ะ The next one is baking soda or sodium bicarbonate. ค่ะใบที่7นะคะสารตัวที่7เป็นเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ My sodium bicarbonate is not working. Something is wrong. It is coming out more purple. What do you expect to get? Well, I expected it to be like it should be, and sometimes science does not work out the way you expect it. So I just so happen to have a little extra baking soda for the next lab, so I will try it again with some fresh baking soda. Maybe the chemicals I had at my school were contaminated. Let me see. ค่ะตัวที่6ที่เมื่อตะกี้พูดไปนะคะเป็นเบกกิ้งโซดาสารละลายเบกกิ้งโซดาซึ่งเขาพบว่าเขาละลายไว้แล้วอาจจะละลายมานานแล้วแต่พอเติมลงไปเนี่ยพบว่าสีไม่เป็นดังที่เขาคาดไว้อะนะคะเพราะว่าสีมันไม่เปลี่ยนเมื่อตะกี้จะเห็นว่าสีก็ยังคงเป็นออกสีน้ำเงินม่วงนิดหน่อยนะคะแต่ทีนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะว่าสารที่เขาเตรียมเนี่ยเขาใช้ตั้งแต่ที่โรงเรียนมันอาจจะเก่าไปหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะตกตะกอนไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาลองใช้สารเพียวๆเลยก็คือสารเบกผงเลยนะคะเทลงไปก็จะเห็นว่าสีก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นสีม่วงๆแดงๆนิดๆแล้วนะคะก็การทดลองทั่วๆไปก็จะมีการผิดพลาดบ้างนะคะเป็นปกติโดยที่เราจะต้องหาเหตุผลแล้วก็หาข้อมาเพื่อที่จะทดลองใหม่นะคะเพื่อให้ได้ผลไปว่ามันสอดคล้องกับที่เราคิดไว้ไหมแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นกับพื้นฐานของผลการทดลองเป็นสำคัญนะคะอันนี้ก็ที่เขาใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตก็คือผงฟูนะคะอันนี้เขาพยายามจะใช้สารเคมีที่อยู่ในบ้านเรือนนะคะทุกอย่างที่เขาเอามาทดสอบวันนี้นะคะก็หาได้ในครัวเรือนอะไรเงี้ยค่ะ And so, as happens in science, that happens many times in my classrooms where something will not go right or go as we expected, and then that provides us the opportunity to talk about why, what they think happened, what they think they could learn from those mistakes that they make. And as you can see by the different colors, you can zoom in too. ค่ะนี่เขาก็บอกว่าให้ดูถึงความแตกต่างของสีนะคะพอเมื่อเกิดผลการทดลองขึ้นแล้วก็ใช้เหตุการณ์ตรงนี้ค่ะที่ทำการทดลองเนี่ยเป็นการดิสคัสกับนักเรียนของเราว่าที่เกิดเป็นอย่างนี้เพราะอะไรยังไงมีสาเหตุมาจากอะไรในประเภทนี้นะคะเพื่อให้เขามีความคิดเป็นนักวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะคะ The next one we will do is aspirin. And if my students actually check the bottle, it says salicylic acid on it. And so sometimes that gives them a clue. Butค่ะตัวที่5นะคะสารที่เขาใช้เนี่ยเป็นยาแอสไพรินนะคะแต่อันนี้ได้เตรียมละลายไว้แล้วนะคะพบว่าเขาบอกว่านักเรียนเขาเนี่ยก็ได้ไปอ่านตรงฉลากของยาพบว่าเป็นซาลิซิลิกแอซิดนะคะก็คล้ายๆกับมีหลักฐานนิดหน่อยว่าสารชนิดนี้จะเป็นสารประเภทอะไรนะคะแล้วเขาก็ทำการหยดไปนะคะ I have to confess, now I know why I made a mistake.
My two bottles are mislabeled. What I thought was baking soda was in fact aspirin, and what I thought was aspirin is baking soda. So this one is in fact aspirin, and this one that I just did is the baking soda. That is why they did not come out right. Right. In this case, then we should remind students that whenever they're going to do things, they should label maybe twice or maybe, well, somehow make it right? Exactly, and that just again shows the importance of labeling appropriately. It also shows human error, which is definitely a component of science, and the importance of, like you said, doing trials more than just one time to verify their results. ค่ะเมื่อกี้นี่ก็เพียงแต่บอกไปว่าพูดไปว่าอย่างนี้เนี่ยเราต้องเตือนนักเรียนเราเหมือนกันเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยอ่านฉลากนะคะแล้วก็ตอนที่เราเตรียมเองเราก็ต้องมั่นใจว่าเราเขียนฉลากถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือความผิดพลาดจากที่เขาปิดป้ายฉลากผิดเท่านั้นเองแต่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราก็สามารถดูได้จากอินดิเคเตอร์บอกเลยใช่ไหมคะว่ามันต้องมีอะไรผิดปกตินะคะ The final two that we have are water which makes no change. ค่ะแก้วใบที่8นะคะเขาก็ใส่น้ำเป็นสารที่จะทดสอบพบว่าสีก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ And then finally, antacid, a medicine to calm the stomach. Will you please again? What did you added? This one? This one is antacid, a medicine to calm the stomach when you have indigestion. เป็นยาลดกรดในกระเพาะอาหารนะคะ And it's a slight blue. It's not changing it very much. It's more just cloudy, but it's a slight blue. ค่ะเพราะว่าสีก็ไม่เปลี่ยนมากนะคะแต่เนื่องจากว่าสารตั้งต้นของเราที่เตรียมเนี่ยมันออกเป็นสีค่อนข้างขาวขุ่นๆนะคะสีก็เลยเปลี่ยนออกเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนิดๆนะคะทำให้สีเนื่องจากเหมือนกับเป็นสีผสมระหว่างน้ำเงินเข้มกับสีขาวนะคะ So now with the total of 9 different chemicals, the students are able to see that they are in certain color groups. That there are the pink ones, there are the purple ones, and then there's a green, a blue, and a light blue. ค่ะทีนี้ก็ทดสอบสารครบ9ชนิดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดกลุ่มของสารที่เราทดสอบนะคะก็เป็นกลุ่มแรกเป็นกลุ่มสีแดงกลุ่มที่2ก็เป็นสีม่วงน้ำเงินนะคะกลุ่มที่3ก็อาจจะเป็นกลุ่มสีเขียวนะคะ Joe, may I suggest at this point that we shall label each glass, right, so that the student won't confuse that which one is or which chemical that we added in. That's an excellent point. On our well plates, they have numbers and letters going across the side, and so then they will have A1 in the first well, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, and all the way down. And so this way they are able to draw this well plate on their paper and then label what the different colors are. And usually I will give them colored pencils or crayons or paint or something like that so they can actually mark on their paper to replicate the pattern of colors that they got and the different wells that those chemicals are found in.
Yes, I understand that. Very good. But perhaps in Thailand, we may not be able to get this kind of plastic. So using a plastic cup is a very good idea. Okay, thank you. Absolutely. And so you would be able to either mark on them with a pen or with tape and then on the tape. Right, thank you. อันนี้ก็ได้ถามไปว่าความจริงแล้วในที่ทำการทดลองเนี่ยเพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนใช่ไหมคะพอเราได้9ถ้วยแล้วตอนนี้จำไม่ได้ละถ้วยไหนใส่อะไรนะคะก็ควรจะติดป้ายบอกอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้นะคะตัวเลขตามที่เราทำการทดลอง1 2 3 4 5ถึง9ไปเรื่อยๆทีนี้ของเขาเนี่ยเขาก็บอกดีที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาที่เขาใช้จริงๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกระจานสีเราอย่างเงี้ยคล้ายจานสีนะคะแต่ของเขานี่เขาจะมีตัวเลขบอกนะคะคุณครูอาจจะเคยเห็นที่เป็นหลุมที่เป็นถาดหลุมใช่ไหมคะอันนั้นก็จะมีตัวอักษรบอกแต่พอเราใช้ถ้วยปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบบอกนักเรียนเราก่อนว่าเราให้ใส่ตัวเลขเอาไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่งงค่ะ Please go on, Joe. Joe, can you hear me? Please continue. ระหว่างรอตรงนี้นะคะอาจารย์สุรพงษ์ที่วังไกลกังวลมีคำถามอะไรไหมคะหรือจะมีคอมเมนต์อะไรไหมทางนั้นวังไกลกังวลนะครับก็ได้เตรียมเป็นพวกดอกอัญชันแทนนะครับอาจารย์ครับเนื่องจากว่ากระหล่ำสีแดงนั้นเตรียมไม่ทันนะครับก็อยากจะให้เทียบสีดูเหมือนกันนะครับไม่ทราบว่ากล้องจะจับได้ไหมครับดีค่ะใช้ดอกอัญชันก็ดีค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่าถ้าเป็นพืชหรือเป็นดอกไม้หรือเป็นอะไรชนิดอื่นแล้วมันจะมีความแตกต่างอย่างไรซึ่งตอนแรกโจก็บอกแล้วว่าจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคะที่เป็นพวกมีสีซึ่งนั่นคือพวกสารแอนโทไซยานินเหมือนกันค่ะ We are back. Okay, good. Please continue. ไม่ตรงก็ให้ Okay. So from these observations that they have made for the color changes, and then grouping them into different groups based on color, we can talk about what these different liquids, these different solutions have in common. Translate, please. ค่ะตอนนี้เราก็จัดแต่ละกลุ่มมาเข้าพวกนะคะสีเดียวกันก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะเมื่อตะกี้ตามที่ท่านอาจารย์สุภวรรณได้เสนอแนะไปแล้วว่าเราควรจะติดที่แก้วด้วยนะคะว่าแต่ละแก้วเนี่ยใช้สารที่เราทดสอบเป็นอะไรเพื่อที่จะได้ไม่สับสนแล้วเราก็จะได้ระบุได้ง่ายขึ้นว่าสารชนิดนี้เป็นประเภทอะไรนะคะแล้วเขาก็รับคำแนะนำอันนี้ไปแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็แนะว่าถ้าเป็นเพลทอย่างนั้นเนี่ยเมืองไทยอาจจะไม่มีแล้วก็เป็นแก้วเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็กำลังมาจัดเข้าพวกเดี๋ยวต่อไปก็คงจะเริ่มบอกว่ามันจะเป็นสารประเภทอะไรนะคะ I see you have a well plate in one of the classrooms. Yes, and they don't use the cabbage juice. They use something else, the flowers that they can find over there. And I said that is good because you already mentioned it can be any other thing else. So we will see what's happening. Exactly. And so cabbage juice is it's easy for us, but there are many other plants that can be used also. And plants that tend to be a dark purple or a blue are especially heavy in the anthocyanins, which are these indicator pigments, these indicator chemicals. ค่ะเมื่อตะกี้อาจารย์สุภวรรณก็กล่าวว่าทางหัวหินเนี่ยก็ได้ใช้สีม่วงแต่ไม่ได้มาจาก
กะหล่ำปลีม่วงนะคะแต่มาจากดอกไม้ชนิดหนึ่งของที่บ้านเราดอกอัญชันนะคะก็เขาก็บอกว่าก็ดีจะได้เห็นความแตกต่างแล้วก็สารแต่ละที่มันก็มีความแตกต่างของความสามารถในการเป็นอินดิเคเตอร์ต่างกันไปนะคะซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพิ่มเติมนะคะก็คือให้เลือกนะคะใบหรือดอกนะคะที่เป็นสีม่วงเป็นออกเชิงม่วงเข้มซึ่งอาจจะเป็นม่วงน้ำเงินม่วงแดงอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องให้มีสีเป็นเฉดสีม่วงนะคะงั้นพวกนั้นคือจะเป็นสารแอนโทไซยานินคือแอนโทไซยานินเนี่ยเวลาพูดนี่คือพูดกลุ่มของสารแอนโทไซยานินจริงแล้วเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะฉะนั้นก็ยังใช้ได้นะคะโอเคโจ Sometimes I should mention sometimes the juice when you first boil it is slightly basic. And I think it might be a reaction with the metal from the pot that I have used. But if you add just a few drops of vinegar, it will then turn purple, and that is the neutral color. ค่ะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคะกะหล่ำปลีม่วงที่เขาต้มเนี่ยส่วนมากเนี่ยสารที่ได้ออกมามันจะเป็นเบสอ่อนๆนิดๆอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเติมน้ำส้มสายชูไปนิดนึงเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นเบสของสารที่เราจะนำมาเป็นอินดิเคเตอร์ให้เหมาะสมคือเติมไปนิดนึงสีมันก็จะออกเป็นน้ำเงินอ่อนๆลดลงมานิดนึงคือผสมแดงไปนิดนึงเนี่ยนะคะมันก็จะปรับให้ pH เนี่ยอยู่ตรงกลางๆนะคะก็จะได้เป็นช่วงเลนส์ของอินดิเคเตอร์ของเราเนี่ยอยู่ในประมาณกลางๆนะคะเติมนิดนึงนะคะก็คือบางทีเวลาเราต้มเนี่ยเราใช้หม้ออลูมิเนียมหรืออะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะมีผลทำให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะคะมันอาจจะออกไปเชิงเบสไปเกินไปจริงๆสีที่เราต้องการใช้เนี่ยเราควรต้องให้มันเป็นอยู่ในสีของช่วง pH กลางพอดีซึ่งควรจะเป็นสีออกม่วงน้ำเงินก็เขาก็บอกว่าถ้าเราเห็นสียังไม่ใช่เป็นม่วงน้ำเงินเนี่ยให้ปรับก่อนนะคะปรับโดยเอาน้ำส้มสายชูเนี่ยปรับสีให้ออกมาเป็นม่วงน้ำเงินก่อนนะคะ So then the questions that I like my students to answer are on the sheet that you have. I don't know if you were able to translate them, but I asked them, which do you think is the strongest of the chemicals that made it pink? And we will have already discussed that these are in fact acids, that lemon juice is an acid, aspirin, the other name is salicylic acid, and vinegar, some of them know as an acid because on the bottle it usually says acidic strength or something like that. Translate, please. ค่ะตรงนี้นะคะเขาก็เริ่มมาพูดถึงในบันทึกผลการทดลองนะคะก็เริ่มเรียงลำดับความเป็นกรดแล้วล่ะค่ะตรงนี้เขาก็ดูจากความเข้มของสีเริ่มจากสีแดงมากที่สุดก่อนออกแดงชมพูมากที่สุดก็อาจจะเป็นน้ำมะนาวมาก่อนนะคะแล้วก็เป็นยาแอสไพรินนะคะแล้วก็เป็นเนี่ยนะคะน่าจะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะนะคะก็เรียงตามลำดับความเป็นกรดมาเรื่อยๆนะคะก็จะทราบว่าอันไหนเป็นกรดแก่กว่ากันนะคะโดยใช้อินดิเคเตอร์จากธรรมชาติตรงนั้นนะคะคุณครูดูในเอกสารที่แจกนะคะก็จะมีคำถามนะคะเช่นข้อ1อันนี้เปิดตรงหน้าที่เขียนว่า Cabbage Chemistry นะคะก็จะมีคำถามที่1ก็ถามว่าสีการเพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำกะหล่ำนะคะว่าสีมันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรที่เราทำทั้งหมดเนี่ย9ถ้วยด้วยกันเนี่ยนะคะแล้วคำถามต่อไปก็จะถามว่าสารเคมีตัวไหนที่เราหยดลงไปแล้วเนี่ยแล้วเราคิดว่ามันแสดงคุณสมบัติว่าเป็นกรดที่แก่ที่สุดหรือว่าเบสที่แก่ที่สุดนะคะแล้วก็ให้อธิบายว่าทำไมนะคะข้อที่3ก็จะมาถามว่าสารเคมีที่อยู่ในบ้านเรือนเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นกรดหรือเป็นเบสเพราะว่าที่เราเอามาทำการทดลองครั้งนี้ก็คือในบ้านเรือนทั้งนั้นนะคะแล้วข้อที่4ก็ถามว่าน้ำโซดาซึ่งอันนี้เราไม่ได้ทำนะคะน้ำโซดานะคะเปลี่ยนสีของสีน้ำกะหล่ำไปเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็คำถามต่อไปก็จะถามว่าสีอะไรที่ท่านคิดว่าแสดง pH 7 ขึ้นไป
นะคะค่ะโซดาวอเตอร์นี่นะคะก็คือพวกน้ำอัดลมนะคะพวกน้ำอัดลมค่ะนะคะแล้วก็ข้อที่5ก็ถามว่ากรดมีรสเป็นอย่างไรแต่เขาบอกว่าห้ามชิมนะแต่ถ้าเราจะชิมนี่คือน้ำส้มสายชูเราเนี่ยนะคะแล้วก็เบสเหมือนกันมีรสอย่างไรนะคะเราเคยเรียนกันสอนกันมาก็คือจะเป็นฝาดอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ถามว่าเราคิดว่าถ้าเราเติมกรดหรือเบสลงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะให้คำถามพวกนี้เราก็ถามนักเรียนได้นะคะ Okay, I translate all the questions that you suggest. Okay, and we discussed how they determine which is a stronger chemical based on the number of drops that they have to put in to make a color change. And so sometimes they were not very careful, and then as a class we can go back and check and see how many drops you have to add for each one to get a color change, or how strong the color is based on the same number of drops. ค่ะตรงนี้นะคะเป็นข้อตรงนี้เป็นข้อควรระวังนะคะคือเขาบอกว่าปริมาณที่ใส่เนี่ยก็จำเป็นเพราะว่าปริมาณที่ใส่เนี่ยจะทำให้สีความเข้มความอ่อนของสีเนี่ยแตกต่างกันขึ้นกับปริมาณด้วยนะคะซึ่งถ้าใช้เป็นจานหลุมเนี่ยก็จะควบคุมปริมาณหยดได้ง่ายกว่าโดยถ้าจะใส่สารที่เราทดสอบเนี่ย3 หยดทุกครั้งเราก็ควรใส่3 หยดเท่ากันในแต่ละหลุมที่ทำการทดลองนะคะ And to conclude with this demonstration, you can add the different chemicals and see what happens. For example, when I add vinegar to one that is blue or green,ตรงนี้นะคะเขาก็ทำการทดลองอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเปลี่ยนจากสารที่เคยปรับเป็นเบสแล้วนะคะโดยเขาเริ่มเอาสารที่จากน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะเติมลงไปในอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งถูกปรับให้เป็นเบสด้วยสารตัวใดตัวหนึ่งจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยสารที่เขาเติมน้ำส้มสายชูลงไปเนี่ยจะเติมไปในแก้วที่ปรับความเป็นเบสแล้วจากสีเขียวตรงนั้นก็จะค่อยๆจางลงจนแทบจะออกเป็นสีใสๆชมพูนิดๆนะคะแล้วตอนนี้เขาก็คงทำสลับกันคือนำสารที่เป็นเบสมาเติมในบิ๊กเกอร์เติมในแก้วที่เป็นถูกปรับ pH ให้เป็นกรดนะคะก็จะเห็นว่าสีชมพูแดงนั่นนะก็เริ่มเปลี่ยนก็คือความเป็นกรดก็จะน้อยลงจะเพิ่มความเป็นเบสมากขึ้นนะคะก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงน้ำเงินแล้วก็ถ้าเติมเบสไปมากขึ้นเรื่อยๆอีกสีก็จะเป็นเข้มขึ้นเรื่อยๆจนเปลี่ยนเป็นเขียวนะคะก็คือสารในแก้วเนี่ย pH ได้เปลี่ยนไปจากความเป็นกรดกลายเป็นเบสไปแล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับปริมาณสารที่ใส่ไปด้วยนะคะ And again now the one that was a strong acid, the lemon juice, is now green by adding some of the sodium hydroxide. And again, these are reversible because it is an indicator and it changes with the strength of, or with the pH. ค่ะสารที่เขาเติมตอนแรกเขาก็นำน้ำมะนาวตรงนั้นนะคะที่ปรับ pH ให้เป็นกรดแล้วนะคะจากสีแดงเขาก็เติมโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้าไปซึ่งก็ทราบว่าตัวนี้เป็นเบสอยู่แล้วนะคะสารที่เป็นเบสสารที่เป็นด่างเนี่ยก็ค่อยๆเติมลงไปในสารละลายที่เป็นน้ำมะนาวที่มี pH อยู่ที่มีอินดิเคเตอร์อยู่นะคะเติมไปเรื่อยๆสีก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วเขาก็นั่นแหละค่ะอันนั้นคือที่เขาแสดงให้ดูว่าการที่สารที่เป็นอินดิเคเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้มันก็สามารถย้อนกลับมาได้อีกขึ้นกับปริมาณกรดแล้วก็ปริมาณเบสที่อยู่ในสารละลายตรงที่เราทำการทดลองในสภาวะที่เราทำการทดลองในขณะนั้นนะคะ
And then again, they can also predict what will happen if you mix an acid and a base. 3. In that case, it was a little too much base.ค่ะตอนนี้ก็เห็นดูการเปลี่ยนแปลงนะคะจริงๆแล้วหลัก Back to a purple color. หลักการก็คือการเปลี่ยนสีนี่ขึ้นอยู่กับช่วงของ pH ของสารละลายในขณะนั้นนะคะตอนนี้เขาก็ผสมระหว่างกรดกับเบสนะคะเอาจากถ้วยเดิมที่ได้ทำไปแล้วตอนแรกจากสีที่บอกที่เราสังเกตเห็นเนี่ยนะคะก็คือถ้าเป็นกรดเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มสีหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งจะเป็นสีในเฉดสีแดงนะคะกลางก็คือจะเป็นน้ำเงินนะคะพอเบสก็จะเป็นเขียวใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้นี้ที่เขาแสดงให้ดูคือกลับไปกลับมาได้โดยการเติมสารเคมีที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันเนี่ยเพื่อจะไปปรับ pH นะคะสีก็จะเปลี่ยนเฉดสีไปคราวนี้เขาเอาแต่ละถ้วยผสมกันซะอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูต่อไปนะคะ Please Are there any other questions? คำถามค่ะมีคำถามไหมคะทางโรงเรียนวังไกลกังวลมีคำถามไหมคะเมื่อกี้นี้โจเขาเห็นแล้วนะคะว่าทางโรงเรียนวังไกลกังวลทำการทดลองไปด้วยค่ะจะมีอะไรพูดไหมคะตอนนี้เชิญเลยค่ะอาจารย์สุรพงศ์มีคำถามไหมคะจะมีนักเรียนเอาผลที่ทำเปรียบเทียบนะครับโดยใช้ดอกอัญชันนะครับเดี๋ยวจะเอาผลแล้วให้นักเรียนเป็นคนอธิบายให้ฟังว่ามันได้ผลอย่างที่อาจารย์โจได้พูดหรือเปล่านะครับJoe there is a student always keep asking questions and the student also would like to show the results that they use one of our flowers that has purple color also. Excellent. I am excited to see their results. Wow, look at those. Those are great. Okay, is that clear? Can you see it clearly? Yes, I see. I see a yellow, a green, a blue, and a couple of purples, and maybe one that's sort of pinkish color. Yes, isn't that interesting? That the that kind of pH range is very good. What flower is that? Well, we call dog anchan. I don't know. Anyone know in English here? See the color is even more beautiful. Yes, we can see it clearly. Yes, we see it very clearly now. That is excellent results. อาจารย์สุรพงษ์ยังมีดอกอัญชันที่ยังไม่ได้บีบน้ำออกเหลือไหมคะช่วยวางโชว์ให้อาจารย์โจดูนิดนึงได้ไหมคะคือเขาอยากทราบว่าเป็นดอกไม้ชนิดไหนอะค่ะอาจารย์มีดอกไม้2ชนิดครับที่เด็กบอกนะครับเป็นดอกอัญชันนะครับแล้วก็ดอกช้องนางครับเดี๋ยวเด็กวิ่งไปเอาอีกอยู่ครับรอสักครู่นะครับครับผมthey use the flowers that they can find in the school. There are two kinds here. In fact, they're going to show you the flowers that they use. อาจารย์ครับมาแล้วครับเป็นเอาThat is great. วางไว้ข้างๆถาดได้ไหมคะข้างถาดเอาดอกไม้ไม่ใช่ค่ะเอาดอกอะค่ะเอาดอกอะค่ะมีดอกไหมคะดอกมันอยู่ในบิ๊กเกอร์ดอกอยู่ในบิ๊กเกอร์ Now the flower is in the beaker. Look, she's running outside to grab some of the flowers. มันต้มไปแล้ว I see the students running outside to get the flowers. Yeah, student. This one, but this is quite wet from. But this one's already boiled. Yes. It looks kind of like a kind of hibiscus. Like what? Say again. What we call a hibiscus. Not really. Yeah, these are local flowers that grow easily. Yeah. That is wonderful that you have a plant that is very useful like that, so handily. ค่ะตอนนี้ก็คุณครูก็เห็นว่าเราใช้อะไรก็ได้นะคะให้พวกที่มีสีนะคะก็คงจะเป็นสีเฉดblue
เป็นม่วงน้ำเงินหรือม่วงแดงอะไรเงี้ยนะคะก็น่าจะใช้ได้ที่สงสัยสีเหลืองเนี่ยค่ะเดี๋ยวคงจะเป็นดอกอะไรเดี๋ยวให้เข้ามาโชว์ดูนะคะ Is that flower edible? Say again please. Is the flower edible? Can you Edible. eat this flower? I would guess so because we have several dishes we made from flour also. So then you could also drink that juice. Yes, that's true. That's true. Well, Joe, I have another comment that when we do a boiling juice, Wow, that's pretty. you see now? You see the flowers? I see the flower. That is beautiful. It looks like it is a member of the Solanaceae family. Yes, maybe similar to your place also? Yes, I think we have one similar to that in that family. Okay, then why don't you try it to see the color? I will have to. Yes, I have one comment though. When you prepare cabbage juice, I think it should be freshly prepared, right? If you keep it too long, maybe the color fading or changing or the reaction is. I have not found that it needs to be used immediately. I have prepared it and used it up to 2 or 3 weeks or longer, actually later. Though sometimes it does slightly turn basic, and again, I'm not sure why when it's stored it turns basic, but just by adding a few drops of vinegar or lemon juice, it will again turn to the purple, and then it is perfectly good to use. ค่ะเมื่อกี้นี้ถามคำถามไปนะคะว่าเวลาเราเตรียมอินดิเคเตอร์ต้มมาแล้วเนี่ยเราจะใช้ได้นานแค่ไหนจะเปลี่ยนสีไหมหรือว่าจะให้ผลแตกต่างไปจากเดิมหรือเปล่านะคะเขาก็บอกเขาเตรียมแล้วเขาเก็บไว้3 สัปดาห์นะคะได้ประมาณ3 สัปดาห์แต่สีมันจะเปลี่ยนเฉดไปคือจางไปอย่างเงี้ยนะคะแต่ใช้วิธีการปรับ pH ก็คือใช้น้ำส้มสายชูอีกนั่นแหละค่ะปรับมาให้มันเป็นสีม่วงแต่ม่วงน้ำเงินนะคะเดี๋ยวคิดว่าเขาจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะคือทางเราก็เคยใช้กันเหมือนกันแล้วเราเก็บในตู้เย็นแล้วก็จะเก็บได้นานขึ้นมีคำถามไหมคะก่อนที่เราจะได้ขึ้นการทดลองต่อไปนะคะมีคำถามจากทางโรงเรียนวังไกลกังวลไหมคะ Now Joe you can see there are 2 types of flowers that they can fly over there yes okay I guess see those. yes we can continue the next experiment please Okay. I guess just in conclusion for this one, it is also then a launching point or a point from which you can talk about different chemicals in food and how they believe that possibly anthocyanins are good for anti-cancer, not treatments, but for preventing cancer and for other kinds of attacking free radicals. And that many different pigments are actually believed to be good for nutrition and are also used as colorants in food. So many different foods will be colored with these different kinds of pigments, and depending on the pH will be different colors. Yes, in fact, we use a lot of colors from flowers and leaves and put in food. We made all kinds of food here in Thailand also, and I heard that some people also adjust it, like they put some lemon juice so that they can change the color a little bit, make it different. Yes, we do. ครับเขาก็แนะนำมานะคะว่าสีต่างๆจากพืชผักผลไม้เนี่ยนะคะก็ใช้มาผสมอาหารได้ทานได้ก็คือเขาก็ดื่มให้ดูนะคะว่าทานได้ซึ่งจริงแล้วเข้าใจว่าคุณครูทุกคนก็เห็นนะคะว่าขนมเราหลายอย่างเราก็ใส่เข้าไปคือใช้สีใบเตยก็ดีสีดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้อยู่แล้วนะคะ Okay, we can do the next experiment, right? Correct. So the next experiment is the exothermic reaction, and let me just slide this over.
Actually, I'll also use a couple of these cups. In the first one, I will put a little bit of the sodium bicarbonate into the glass. ค่ะ อันนี้ก็มาการทดลองใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็นการศึกษาถึงการดูดและคายพลังงานของการหลังจากการเกิดปฏิกิริยานะคะ ขั้นแรกเขาก็เตรียมเบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยนะคะผงฟูเนี่ยค่ะใส่ลงไปในแก้วที่เขาเตรียมไว้นะคะหรือจากที่ในคำบรรยายตรงนี้เขาจะบอกว่าใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พลังงานในที่นี้คือเราจะดูเรื่องความร้อนนะคะดูดความร้อนคายความร้อน And in this one, usually I have a plastic spoon that they will then just take a spoonful because it's an introductory class. If it's another class, you could have them actually measure it out using a scale or something like that. Now I'll put in a few drops of the phenol red, which is also an indicator. ค่ะขั้นต่อไปนะคะเขาก็หยดเม็ดทิลฟีนอลเรดนะคะซึ่งฟีนอลเรดก็เป็นสารตัวหนึ่งที่ใช้เป็นอินดิเคเตอร์ในห้องแลบนะคะเมื่อตะกี้เขาบอกว่าในห้องแลบจริงๆเนี่ยควรจะให้นักเรียนเนี่ยใช้ช้อนนะคะในการตักผงฟูใส่ลงไปในแก้วที่ทำการทดลองเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ค่อยๆหยดฟีนอลเรดลงไปซึ่งฟีนอลเรดเนี่ยก็จะเป็นสารอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งนะคะในแก้วก็เขย่าให้ดูสีนะคะว่าสีเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ And with the sodium bicarbonate, nothing happens. It just is red ค่ะเขาบอก like the ว่า liquid. อินดิเคเตอร์ที่ใส่ลงไปซึ่งเดิมเนี่ยฟีนอลเรดเนี่ยนะคะก็เป็นออกสีแดงๆนะคะใส่ลงไปแล้วหลังจากเขย่าให้เข้ากันทำปฏิกิริยาหรือละลายกับผงฟูเนี่ยพบว่าสีก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะยังคงเป็นสีแดงๆเหมือนเดิมนะคะ In this next cup, I will add a little bit of the calcium chloride. ค่ะแก้วใบที่2นะคะเขาก็ใส่แคลเซียมคลอไรด์นะคะซึ่งในวิธีทำการทดลองบอกว่าประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ Again, it is a white solid. ค่ะก็เป็น And I will add some of the ผงสีขาวๆนะคะดูเหมือนว่าออกเป็นเม็ดนิดนึงนะคะแล้วก็หยดฟีนอลเรดลงไปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เขย่านะคะให้แคลเซียมคลอไรด์บางส่วนละลายในฟีนอลเรดนะคะก็จะเห็นว่าสีเริ่มเปลี่ยนจากสีแดงๆชมพูออกเป็นโทนเริ่มจะส้มนิดๆแล้วนะคะ And it is also red, though a slightly different color. It's a little darker, but it is warm. And you will have to take my word because I cannot show you that it is warm very easily. Robert, would you touch this and confirm it is warm? ค่ะอันนี้เขาบอกว่านอกจากสีที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะคะเขา It's ก็ warm to the touch. จับที่ภาชนะพบว่ามันเริ่มอุ่นๆมากขึ้นนอกจากสีเปลี่ยนไปก็เกิดการทำปฏิกิริยากันด้วยนะคะเขาก็ให้เพื่อนเขาลองจับดูนะคะก็จะพบว่าสีแก้วที่เขาทำการทดลองเนี่ยอุ่นขึ้นแล้วนะคะ And so now, what I will do is I will mix the two chemicals together in the bag, the calcium chloride and the sodium bicarbonate. And again, in this one I use a spoonful of the calcium chloride and a half a spoonful of the baking soda, of the sodium bicarbonate. ค่ะต่อมานะคะเขาก็ทำการผสมสาร2ตัวเนี้ยนะคะลงไปใน
ถุงพลาสติกนะคะโดยใช้แคลเซียมคลอไรด์ที่เป็นเม็ดๆนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะผสมกับเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเติมตรงนี้นะคะว่าให้สังเกตนะคะว่าสารทั้ง2ชนิดเนี่ยสีขาวเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่จุดประสงค์ที่ว่าใส่ไปในถุงเนี่ยก็คือเพื่อจะผสมกันให้ได้ดีนะคะก็คือใส่แล้วเราเขย่าเพื่อเหมือนกับว่าเป็นการคนผสมนะคะที่สำคัญก็คือว่าปริมาณของสารแต่ละชนิดเมื่อกี้นี้โจก็บอกตอนแรกแล้วว่าเขาต้องใช้ถ้าในห้องแลบนะคะก็คือตัก1ช้อนโต๊ะเพื่อจะได้ดูได้ว่าปริมาณของสารเนี่ยเท่าไหร่อย่างไรแต่สำหรับในนี้ก็คือใช้เทเอาเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วต้องดูปริมาณด้วยนะคะ Okay. Yes, go. Please continue. Okay. And again, in this one, I have not been very careful with measuring the amounts, but the instructions you have, it gives the amount to use. In this one, I will put the glass of phenol red inside of the bag with the two chemicals and squeeze all of the air out. ค่ะขั้นต่อมานะคะเขาก็นำฟีนอลเรดละลายในน้ำเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่แก้วและยกทั้งแก้วเลยนะคะใส่ลงไปในถุงพลาสติกนะคะและถัดมาหลังจากใส่แก้วไปแล้วเนี่ยเขาก็ปิดถุงซิปข้างบนปิดปากให้แน่นนะคะเพื่อที่จะดูว่าปฏิกิริยามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาก็ทำการกำขยำของแข็งตรงนั้นที่เป็นสารผสมระหว่างแคลเซียมคลอไรด์กับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตผงฟูเนี่ยนะคะขยำเพื่อให้มันทำปฏิกิริยากันในสถานะของแข็งซึ่งการทำปฏิกิริยาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในลูกสารละลายก็ได้ทำปฏิกิริยาในสภาวะที่เป็นของแข็งผสมกับของแข็งก็สามารถเกิดปฏิกิริยาได้เหมือนกันนะคะการทดลองนี้นะคะถ้าจะทำให้เห็นผลดีๆเนี่ยนะคะต้องพยายามไล่อากาศออกนะคะจะเห็นว่าเขาจะต้องบีบไล่อากาศก่อนที่จะปิดถุงนะคะเพื่อที่จะดูแก๊สที่เกิดขึ้นนะคะ I'm using much more chemicals than I normally would have my students use, but I'm trying to make it easier to see for the camera. So after mixing these two chemicals up, I will then pour the liquid phenol red in with those. Translate, please. ค่ะตอนนี้ก็คือเขาพยายามผสมสาร2ตัวเข้าด้วยกันเนี่ยนะคะทีนี้ให้สังเกตนะคะว่าเขาไม่คิดก็ย้ำเหมือนกันว่าปริมาณนี่สำคัญมากอันนี้เขากะเอานะคะแล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะเทนะคะเทฟีนอลเรดนะคะที่อยู่ในถ้วยนี่กำลังจะเทออกมาให้ผสมทำปฏิกิริยาต่อไปนะคะเดี๋ยวดูนะคะโอเค please continue Joe Okay now I'll pour the phenol red into the bag and mix it upค่ะนี่เขาก็เทฟีนอลเรดลงไปในของผสมแล้วนะคะแล้วก็ขยำให้มันเกิดปฏิกิริยากันก็จะเห็นว่าเกิดฟองเกิดอะไรขึ้นมาเยอะในถุงพลาสติกแบกอันนั้นนะคะนี่เขาก็วางในภาชนะอื่นแล้วนะคะเพื่อที่จะป้องกันอะไรสักอย่างถ้ามันมีอะไร And I don't know if ขึ้ you น can นะคะ see it but it's actually exploding here because the bag has too much pressure อยากจะเห็นนะคะแก๊สเกิดเยอะมากเลยตอนนี้ก็ดันถุงแตกออกมานะคะค่ะนอกจากนั้นสีของเมทิลเรดซึ่งเดิมเป็นออกสีแดงฟีนอลเรดค่ะขอโทษฟีนอลเรดเดิมเป็นสีแดงนะคะก็ได้เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็คือว่าขั้นนี้เนี่ยเราจะได้ดูทั้ง2แบบที่จริงมี3ปรากฏการณ์เกิดขึ้นที่เห็นด้วยตาชัดเจนก็คือสีอินดิเคเตอร์เปลี่ยนอันที่2ก็คือความร้อนจากการผสมนะคะอันที่3ก็น่าจะเป็นแก๊สที่เกิดขึ้นในถุงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการผสมกันของสาร2ชนิดนี้ And if you do it in the proportions of 2 to 1, the calcium chloride to the baking soda, it will actually get very warm and can start to melt the bag. And I believe that is why it also blew a hole in it right there. And you can see that it changes colors dramatically and produces a gas. ค
ค่ะอันนี้ก็ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะเขาก็บอกว่าอย่างหนึ่งก็คือหลักฐานก็คือถุงก็เป็นรูแตกออกนะคะสีก็เปลี่ยนแล้วก็ร้อนนะคะเมื่อกี้นี้โจเขาชี้ให้เห็นว่าจะมีผงสีขาวๆเหลืออยู่นะคะถ้าเราตวงปริมาณที่ถูกต้องนะคะซึ่งควรจะเป็นแคลเซียมคลอไรด์2 ส่วนแล้วก็โซเดียมไบคาร์บอเนต1 ส่วนเนี่ยนะคะมันควรจะทำปฏิกิริยากันหมดพอดีแต่นี่เขาใช้เทเอามันก็ยังทำไปยังไม่หมดนะคะในปฏิกิริยานี้จะเห็นว่าจะมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับปริมาณของเหลวมีมากขึ้นนะคะนั่นก็คือเกิดจากปฏิกิริยา And you can see it will change colors over time also. It will sort of turn to a more orange color and then more to a pinkish color with more time. ค่ะอันนี้สีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะจากในภาชนะถึงแม้ว่าจะออกมาใส่ในภาชนะที่เป็นภาชนะพลาสติกแล้วไม่ได้อยู่ในถุงแล้วนะคะสีก็ยังคงเปลี่ยนเป็นสีส้มๆเหลืองๆอย่างนั้นอยู่นะคะ And the same thing will happen if I mix the 2 original cups together. But because it is not under pressure, it will not explode, but it will start to foam over the top. ค่ะอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้ทำการทดลองในแก้วก็ได้เหมือนกันก็จะเห็นว่ามีฟองขึ้นมานะคะเมื่อตะกี้ลืมพูดไปนิดนึงว่านอกจากที่มีฟองมีอะไรแล้วเนี่ยนะคะพอมันระเบิดออกมาเนี่ยก็พบว่ามีกลิ่นขึ้นมาด้วยนะคะ What kind of smell that you had? Can you just tell us? What kind of snail? Oh, smell. I'm sorry. In this one, there is not really much of a smell. There is a slight odor from the baking soda, but there is not too much of an odor that is given off. But there is, because of the baking soda, the gas produced, which is what inflated the bag, and some of them also say that it smells kind of like a soda from the carbon dioxide. ค่ะกลิ่นที่บอกว่าได้เนี่ยก็บอกว่าเอาดูนั้นแล้วกันน้ำอัดลมก็คือกลิ่นของเหมือนคล้ายๆกับน้ำโซดาอะไรเงี้ยนะคะก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมา Though carbon dioxide really doesn't have a smell, but just because of the foaming and the fizzing and sort of that, many of them will say that it has that sort of odor. จริงๆตัวแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เองมันไม่ได้มีกลิ่นนะคะแต่ว่าจะมีสารอื่นๆอะไรที่อยู่ในนั้นใช่ไหมคะงั้นกลิ่นมันผสมกันออกมาคือของพวกสารนะคะ Is it working for the students there? I have to ask them ที่โรงเรียนวังไกลกังวลมีใครทำการทดลองตามหรือเปล่าคะอาจารย์สุรพงษ์คะพอดีสารเคมีมันไม่ครบถ้วนนะฮะเราไม่มีฟีนอลเลตแต่ก็ได้ทดลองใช้เมทิลเลตนะฮะก็ได้สารออกมาเป็นลักษณะสีชมพูครับนักเรียนลองโชว์สิครับ Okay they did but they don't have phenol red indicator so they use methyl red instead Yeah. ครับผม So was any gas produced? มีแก๊สไหมคะต้องถามนักเรียนว่าตอนที่ทำตอนแรกสังเกตเห็นไหมคะมีแก๊สเกิดขึ้นไหมคะพอผสมแคลเซียมคลอไรด์กับโซเดียมไบคาร์บอเนตแล้วค่ะถ้าดูตามนี้ไม่เห็นมีนะครับแต่จะรู้สึกเย็นครับแต่ว่าไม่มีฟองแก๊สหรืออาจจะใช้ปริมาณสารที่น้อยมากครับประมาณ2 ช้อนเบอร์ 2นะครับผสมกันครับ Well they said that they don't see gas perhaps the amount of the chemicals is not right and they said that
they feel even cooler, not warmer. Is that any reaction? Is any temperature? Not that I'm familiar with. It should be an exothermic reaction. I'm not sure of what reaction would be taking place that would be endothermic. I'm not sure. But in your case, it's warmer. Is that correct? Yes, it is correct. It is exothermic. Well, again, it depends on the chemicals. Maybe the chemicals goes bad. Then they use it. It's not right. Perhaps. ค่ะก็อาจารย์โจยืนยันว่าควรจะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะไม่ควรจะดูดความร้อนนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของสารเคมีที่ใช้ด้วยไม่ทราบว่าใช้อะไรถูกต้องยังไงนะคะอาจารย์ครับเมื่อกี้ได้ตรวจสอบกับนักเรียนแล้วนักเรียนเขาทำผิดขั้นตอนนะครับมีส่วนของแอมโมเนียมไนเตรตเข้ามาผสมด้วยครับพอดีเขาดูตามเอกสารนะครับเขาไม่ได้ทำตามที่โจทำก็น่าจะเป็นข้อผิดพลาดทางนี้ครับผมอาจารย์ครับค่ะ Joe the student just can't wait for you so they do the other one they use ammonium nitrate instead so that's why it's endothermic that's why they did it okay so yes the ammonium nitrate in water is the other one that I wanted to demonstrate but we were out of ammonium nitrate at my school, so I was unable to get some. But that is, in fact, endothermic, and that is the one that is absorbing the heat, and so that is why it feels cold. Right, so the student did for you instead. Thank you very much. ค่ะมีคำถามอะไรไหมคะทางโรงเรียนการวังไกลกังวลมีคำถามไหมคะตอนนี้ยังไม่มีคำถามครับอาจารย์ครับคุณครูมีคำถามไหมคะหรือว่าความคิดเห็นก็ได้ค่ะที่ว่าเคยทำการทดลองอะไรที่ใกล้เคียงอย่างนี้ไหมคะเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กับเขาอะค่ะOne teacher here is saying that they used to demonstrate using vinegar and sodium bicarbonate, and it reacts very violently, so it's kind of explode. Yes, it does. And if you mix those in a container that is closed like the bottle, it will create a lot of pressure, definitely. And that is also yes go on. That is also a neutralization reaction, and so you are getting from an acid the vinegar and a base the baking soda, you are getting a water and salt that should be neutral. And that was what we saw earlier with the cabbage chemistry, mixing the acids and the bases, and it returned to the purple color. ค่ะก็โจก็บอกว่ามันเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่า neutralization ทำให้มันเป็นกลางใช่ไหมคะซึ่งเวลาทำปฏิกิริยาแบบนั้นเนี่ยก็จะสามารถคายความร้อนออกมาได้เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าเราทำเนี่ยแล้วเราทำในภาชนะที่ปิดมิดชิดเนี่ยมันก็อาจจะเกิดระเบิดได้เพราะว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีแก๊สออกมาเยอะมากนะคะ Any other questions? Well, I think it's very clear. No other questions, and I think your demonstration is very terrific. It can see it clearly. What I will remind the teachers is that they have to be sure that the amount of the chemical used is correct, right? So that they react it completely. Correct. And also, if you're having the students do it, it wastes less chemicals that way. ค่ะโจก็บอกว่าเวลาเราใช้
สารเคมีเนี่ยถ้าเรารู้สัดส่วนที่แน่นอนเราใช้ตามนั้นนะคะก็ทำปฏิกิริยากันหมดพอดีถ้าใช้เกินไปเราก็คือสูญเสียไปเปล่าๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ที่สังเกตเห็นว่าที่โจเลือกมาใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คือสารเคมีที่หาได้ในบ้านเรือนนะคะแล้วก็ราคาถูกๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดีที่เลือกใช้สารเคมีพวกนี้ก็คือความเป็นอันตรายเราไม่ต้องกังวลมากนะคะเท่าที่ดิฉันดูการทดลองของโจเนี่ยก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราอาจจะหาลำบากก็คือตัวฟีนอลเรทนะคะส่วนอื่นๆเนี่ยเราน่าจะหาได้นะคะใช่เราคงต้องเดี๋ยวลองดูเหมือนทางโรงเรียนบางไกลกังวลใช้เมทิลเรทใช่ไหมคะแทนนะคะแต่ก็อีกนะคะนั่นคือเป็นอินดิเคเตอร์ซึ่งเราต้องซื้อมานะคะเดี๋ยวลองพยายามใช้กับพวกน้ำต้มผักหรือผลไม้อะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะOkay, Joe, I already explained what you comment, and I think it's very good, your demonstration and explanation today. I think we should finish now. Janarapan, you want to say something? I don't know whether Joe would like to give a conclusion on these two experiments. Again, they are just introductory experiments that get students thinking and questioning and able to practice some of the basic skills of science and to further their own questioning processes. And plus they are experiments that can get them excited because of the different color changes and because of the bag that explodes and feeling the heat and feeling the cold. So those are things that engage their interest. Also, for the cabbage one of the things I also like to do is give them an assignment to try and bring in their own chemicals from home or their own substances and seeing how those will react with the cabbage juice, and so that they can try it on their own with different substances and try and predict what will happen. So things, for example, like wood ash tend to be basic, and so those will make it sort of a blue or greenish color. So, but I hope these lessons are helpful for you. Absolutely. โจก็สรุปมานะคะว่าก่อนนี้การทดลองที่แสดงให้ดูทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เป็นการทดลองที่ทำให้นักเรียนนะคะได้มีข้อคิดนะคะให้คิดตามไปด้วยเวลาเราอธิบายแล้วก็อย่าเพิ่งทำรวดเดียวจนจุดสุดท้ายแต่ละขั้นตอนก็น่าจะมีการถามใช่ไหมคะเพื่อให้นักเรียนคิดตามนะคะวันการทดลองวันนี้ก็จะเน้นเรื่องของpH การเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็เรื่องของความร้อนนะคะเวลาทำการทดลองเนี่ยก็ควรจะให้นักเรียนได้คิดต่อนะคะอาจจะให้เป็นการบ้านแล้วก็ให้นักเรียนไปทำเองที่บ้านก็ได้หาสารเคมีอะไรที่อยู่ในบ้านเรือนอื่นๆนะคะเมื่อกี้เขาก็แนะนำบอกเช่นพวกขี้เถ้าอย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะก็เอาขี้เถ้ามาผสมกับน้ำถึงแม้จะไม่ละลายหมดก็ไม่เป็นไรแล้วก็ลองดูซิว่าสีเปลี่ยนไปยังไงเพื่อให้เขาพัฒนาการสังเกตนะคะแล้วก็การอธิบายนะคะวันนี้เราก็คงจะจบเพียงแค่นี้มั้งคะนะคะก็ขอบคุณอาจารย์ดวงกมลนันทศรีด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะแล้วก็ขอบคุณEast Union High School District นะคะที่ซานโฮเซประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะวันนี้คงจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ Thank you very much. We have quite a very successful session today. The presentation was superb. Yeah, and so we would like to convey our sincere thanks to Robert and Joe, especially Joe, for the excellent presentation. And we look forward to our next chemistry session. Thank you very much. So we will see you again, Joe and Robert, next time. Good to see you again. We'll see you next week. See you then. Thank you very much. Thank you for the honor. Thank you very much. สวัสดีค่ะ Good morning. Good morning. สวัสดีครับ